แล้วร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีแม่ใหญ่เทียมใหญ่มาอยู่หนองกองแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องใช้บ้านหนองกองและบ้านใกล้เรือนเคียงพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู่แม่ต้นพ่อลุงแม่ป้าเอาอาพี่น้องบ้านเฮาฮู้กันแล้วไป แม่นอีหลีร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีแม่ใหญ่เทียมใหญ่มาเสิร์ฟความแซ่บความนัวให้พ่อแม่พี่น้องแล้วอยู่หนองกองนี่เด้อโอ้ยเว้ามานำลายไหลมีแต่เมนูแซ่บๆบ่ว่าสิเป็นไก่ย่างวิเชียรไม่น้อยไม่ใหญ่ปิ้งตับปิ้งไตปิ้งกึ๋นปิ้งตีนกะมีพร้อมทั้งตำบักฮุงซุปหน่อไม้สดๆกินกับข้าวเหนียวห่อนๆมีหอดแจ้วบองขายแซ่บคักขนาดรับประกันความนัวความอร่อยไผกินแล้วสิติดใจ